เอาตรงๆนะครับเรื่องรถ EV เนี่ยกระแสบ้านเราผมคิดว่ากองเชียร์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแล้วคงปฏิเสธไม่ได้ว่านิสสันลีฟเนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่ทีนี้แล้วทำไมกระแสมันมาหายติดขัดเดี๋ยววันนี้เราไปจับประเด็นกันดีกว่าครับทุกสื่อทุกคนเนี่ยเขาก็พูดกันมาหมดแล้วนะครับเรื่องราคาถ้าจะให้ผมเข้าไปร่วมพูดด้วยเนี่ยความเห็นมันก็จะวกวนอยู่ที่เดิมวันนี้เลยอยากปรับมุมมองเปลี่ยนเลนส์มาดูกันว่าการใช้ชีวิตอยู่กับรถ EV เนี่ยเป็นยังไงส่วนสำหรับนิสสันเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ EV ที่ขายดีที่สุดในโลกขายดีขนาดไหนคือในยุโรปเนี่ยทุก12นาทีต้องมีนิสสันลีฟขับออกไปจากโชว์รูมพอหันมามองเป็นตลาดบ้านเราผมก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆตอนที่ Toyota Alprius เข้ามาช่วงแรกๆนะฮะก็เป็นเจ้าแรกที่ทำและดูตอนนี้เป็นยังไงเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยแทบจะเข้ามาอยู่เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นผมว่าหน้าตาโดยรวมของมันเนี่ยดูรู้แล้วนะว่าเป็นรถ EV แล้วถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารรถยนต์อย่างใกล้ชิดเนี่ยเขาจะดูรู้ไหมเฮ้ยผมว่าไม่ต้องห่วงเขาดูรู้เพราะว่าตอนที่ผมไปที่ปั๊มน้ำมันไปหาตู้ชาร์จหรือว่าเอารถไปล้างเนี่ยก็มีคนเข้ามาทักผมตลอดเฮ้ยว่านี่รถไฟฟ้า 100% หรอมันใช้ยังไงอะไรยังไงเป็นยังไงสำหรับฟีเจอร์ภายนอกเนี่ยเราก็มีล้อแม็ก17 นิ้วหลังคาทูโทนไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light ไฟท้าย LED และมีดิฟฟิวเซอร์ที่ดูดีพอสมควรเลยครับกระจังหน้าเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นสุดของ Nissan Leaf เห็นแล้วเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นรถ EV ไม่ปล่อยมลพิษอย่างแน่นอนสำหรับ Nissan Leaf เนี่ยเขาก็จะมีทริมเดียวนะครับราคา 1.99 ล้านบาทสีก็คือสีเดียวสีขาวหลังคาดำส่วนใครที่กำลังหาดีลรถมือหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Nissan Leaf หรือ Nissan คันอื่นๆสามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ www.carnes.co.th นะครับหรือสามารถคลิกด้านขวาบนก็ได้เนี่ยพอผมเข้าไปปุ๊บกดค้นหาดีลเราจะเห็นเลยว่าของแถมเป็นยังไงรับรถเมื่อไหร่ขายเท่าไหร่นะครับก็ลองเข้าไปเช็คกันดูเลยครับ www.carnes.co.th เข้ามาดูภายในของ Nissan Leaf นะครับก็อินทีเรียเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับ Nissan รุ่นอื่นๆแล้วถ้าจะให้ผมวิจารณ์จริงๆเนี่ยผมว่าดีไซน์ชุดนี้เนี่ยก็ใกล้จะหมดอายุเต็มแก่แล้วทีนี้ในส่วนที่จะไม่เหมือน Nissan รุ่นทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหัวเกียร์ที่เป็นเบ้าแบบนี้แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลนะครับสำหรับหัวเกียร์ตรงนี้นะครับก็ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการแต่ว่าเวลาใช้งานแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนจอยสติ๊กของ PlayStation นะฮะทีนี้วิธีใช้งานเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีแมปบอกนะครับว่าเลื่อนด้านบนเกียร์ R ตรงกลางเกียร์ N และเลื่อนกดลงข้างล่างเป็นเกียร์ D อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับเป็นครึ่งส่วนด้านขวาก็จะเป็นอนาล็อกธรรมดาไอการที่เพิ่มหน้าจอตัวนี้ผมคิดว่าทำให้รถดูล้ำสมัยขึ้นมากดูเหมาะสมกับรถไฟฟ้าดีทีนี้ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะแตกต่างก็จะเป็นการที่นิสสันเนี่ยเดินรอยตัดเย็บสีฟ้านะครับคู่กับเบาะสีดำทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อยู่ในรถที่เป็นพลังงานทางเลือกไม่ปล่อยมลพิษส่วนหน้าจอหน้าปัดของ Nissan Leaf เนี่ยสามารถบอกได้ว่าเหลือระยะทางวิ่งเท่าไหร่ต้องชาร์จไฟอีกกี่ชั่วโมงและก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยภายในของ Nissan Leaf เนี่ยก็ไม่ใหญ่มากฮะตรงกลางตรงนี้ก็พอที่จะสอดมือถือเข้าไปได้และอาจจะใส่เศษเหรียญเศษลูกอมเข้าไปได้นิดหน่อยคือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนการออกแบบจากแบบเบ้าตรงนี้มันแบบธรรมดาก็อาจจะช่วยเรื่องพื้นที่ได้บ้างแต่ก็คงไม่มากอะไรฮะรถก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วทีนี้ที่วางแก้วตรงกลางเนี่ยผมสามารถใส่ขวดมิลลิลิตรได้แต่ว่าขวดลิตรเนี่ยลองแล้วเมื่อกี้ยัดไม่ลงนะฮะแล้วที่วางแก้วก็ไม่มีเขี้ยวล็อกด้วยถัดมาดูตรงนี้ที่จะเก็บเอกสารผมสามารถใส่มันฝรั่ง Family Pack ได้ถุงหนึ่งแล้วตรงกลางก็ไม่ใหญ่มากเช่นกันฮะก็ใส่มะม่วงได้1ลูกส่วนข้างประตูเนี่ยข้างประตูอันนี้จะเป็นขวดลิตรนะฮะก็อาจจะต้องยัดลงไปนิดหน่อยแต่ก็โอเคใส่ได้นอกจากไฮไลท์ที่ว่ากันไปแล้วเนี่ยในส่วนอื่นก็จะใช้งานแบบรถทั่วไปเลยฮะคุณภาพการประกอบนิสสันเนี่ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะฮะในทุกรุ่นแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของวัสดุที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับแต่สำหรับจุดสัมผัสเนี่ยเขาก็จะหุ้มหนังมาให้ด้วยทีนี้ Infotainment ตรงนี้เนี่ยครับก็สามารถเชื่อมต่อ AUX USB ได้เชื่อมต่อ Bluetooth ได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราลองเสียบ Android Auto แล้วไม่เข้าต่อมาวิธีปรับแต่งตำแหน่งการขับก็พวงมาลัยขึ้นลงได้ด้านล่างนะครับก็ปรับทิศทางเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับความสูง
แล้วก็ปรับเบาะหลังได้ตรงกลางเนี่ยมาดูกันบ้างก็มีช่อง AUX USB ที่ไว้เชื่อมต่อที่ว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมี12 โวลต์อยู่1ช่องและตรงนี้เนี่ยก็จะมี e-pedal ด้วยที่นิสสันเนี่ยโปรโมทไว้เยอะมากตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเฉพาะในรถไฟฟ้ากับรถไฮบริดเท่านั้นนะครับคือเวลาปกติเราเหยียบเบรกแล้วเนี่ยน้ำมันเบรกก็จะไปดันผ้าเบรกไปหนีบกับตัวจานเบรกใช่ไหมฮะแล้วก็จะเกิดการเบรกขึ้นแต่ไอตัว e-pedal ตัวเนี้ยก็วิศวกรเขาก็มีการออกแบบที่ฉลาดมากนะครับโดยที่เขาเนี่ยจะเอากล่องตัวหนึ่งมาพ่วงกับเพลาขับของ Nissan Leaf กล่องตัวนั้นนะฮะเรียกง่ายๆว่าไดนาโมทีนี้พอเวลาเราถอนคันเร่งใน Nissan Leaf เนี่ยไอแรงล้อหมุนเนี่ยก็จะกลับเข้ามาที่ไดนาโมเพื่อแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยนะฮะจะเกิดแรงเสียดทานขึ้นทำให้ตัว Nissan Leaf เนี่ยชะลอตัวลงแล้วตรงนี้เนี่ยมันดียังไงเราก็ไม่จำเป็นต้องสลับเท้ามาเหยียบเบรกบ่อยๆครับทำให้เมื่อยช้าลงทีนี้การสึกหรอของอะไหล่เบรกเนี่ยก็ช้าลงเหมือนกันนะฮะใช้ได้นานขึ้นส่วนที่เพิ่มเนี่ยก็จะเป็นระยะทางเพราะว่าเราได้เปลี่ยนแรงเบรกกลับเข้ามาเป็นกระแสไฟฟ้าทำให้ไม่มีอะไรเสียฟรีทำให้รถได้ไปไกลขึ้นอีกแล้วถ้าจะว่ากันตามตรงเลยเนี่ยใน Formula 1เขาก็ใช้เทคโนโลยีแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาจะใช้ตรงนี้เนี่ยไปเพิ่มความเร็วแต่ของเราเนี่ยจะใช้ในส่วนของความประหยัดก็เหมาะกับรถบ้านๆแบบ Nissan Leaf ดีส่วนการมีอยู่ของแป้นเบรกเนี่ยผมก็คิดว่ายังจำเป็นอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรจริงๆเนี่ยสลับเท้ามาหยิบเบรกเนี่ยจะตอบสนองดีกว่าเมื่อมาดูด้านหลังนะครับการเข้าออกของ Nissan Leaf เนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกที่สุดเพราะว่าประตูเนี่ยเปิดออกไม่กว้างมากทีนี้พอเราเข้ามาด้านในปุ๊บลองนั่งดูเนี่ยพื้นที่เสียสละเนี่ยเหลือเฟือฮะผมสูง178เมื่อกี้ทีมงานสูง180ต้นๆเนี่ยเขาก็จะไม่เจอปัญหาอะไรตรงนี้ฮะคุณสามารถพักพิงศีรษะเข้าไปด้านหลังได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ทีนี้เนี่ยพื้นที่เข่าก็เหลือเฟือเช่นกันแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเก็บแบตเตอรี่ไฮบริดไว้ที่ใต้ตัวถังรถที่นั่งเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นมาทำให้เวลานั่งฮะถ้าดูเข่าผมเนี่ยมันจะค่อนข้างชันถึงแม้ว่าจะพยายามยืดออกไปนิดนึงก็ตามมันก็จะอาจจะต้องมีท่านั่งนิดนึงแต่ก็ไม่เรียกว่าไม่สบายอะไรทีนี้การใช้สอยด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าข้างหลังพนักพิงแข็งของด้านหน้าเนี่ยน่าเสียดายมากเลยนะเป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าไม่มีที่ชาร์จไฟมาให้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการออกแบบของนิสสันโดยรวมเพราะว่าคันใหญ่ๆอย่างรถครอบครัวอย่าง X-Trail หรือ Terra เนี่ยข้างหลังเขาก็ไม่ได้ให้ที่ชาร์จมานะครับด้านข้างเรื่องที่เก็บของเนี่ยก็ด้านข้างประตูผมสามารถใส่ขวดมิลลิลิตรได้และก็กระเป๋าด้านหน้าเนี่ยฮะก็เหลือเฟือทั่วไปใส่ขวดลิตรใส่ถุงมันฝรั่งได้ไม่มีปัญหาอีกอย่างฮะที่น่าสนใจคือผมคิดว่าคันนี้เนี่ยก็ไม่มีในส่วนของพนักพิงแขนให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยก็โดยรวมแล้วโดยสารโอเคแต่ว่าการใช้สอยก็ค่อนข้างจำกัดครับสำหรับพื้นที่เก็บของด้านท้ายเนี่ยก็เหลือเฟือมากๆเลยนะฮะสำหรับ Nissan Leaf เปิดออกมาปุ๊บจะเห็นได้ว่าเป็นระบบกว้างขวางมากทีนี้เนี่ยเราลองใส่กล่อง Carnet Subscribe Box นะครับได้4กล่องและถ้าพื้นที่ยังไม่พอก็สามารถพับเบาะได้เป็นแบบ60-40นะครับดึงจุกขึ้นมาแล้วก็ดันลงทั้งสองข้างก็จะเพิ่มพื้นที่ออกไปทีนี้เนี่ยพื้นที่จะเห็นได้ว่ามันไม่เรียบราบมากเพราะว่ามันเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ของรถ EV นะฮะมันก็เลยจะมีขั้นบันไดขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแต่ว่าอาจจะมีความไม่สะดวกเล็กน้อยเพราะว่าในนิสสันคันอื่นเนี่ยเขาจะมีฮุกให้เราดึงไอ้เบาะพับเนี่ยฮะกลับขึ้นมาด้วยแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็แค่เดินไปที่ประตูหลังแล้วก็พับกลับขึ้นมาเองแล้วก็ของ Nissan Leaf เนี่ยเขาก็จะมีแผ่นกันขโมยมาให้ด้วยนะครับคือคนที่เป็นโจรขโมยเนี่ยเขาจะได้ไม่มาเห็นข้าวของข้างในเพราะมันเคยมีกรณีหนึ่งฮะรถที่ไม่มีประเภทนี้เนี่ยคนอื่นเข้ามองเข้ามาเห็นของมีค่าปุ๊บทุบกระจกฮะก็เลยมีตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนเสริมที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็สามารถคล้องข้างบนก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเปิดปิดไปพร้อมกับฝาท้ายความรู้สึกขณะขับ Nissan Leaf นะฮะก็รู้สึกว่าเป็นรถที่ขับง่ายนะฮะเรื่องทัศนวิสัยเนี่ยมองด้านหน้าเนี่ยเป็นมุมสูงให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ crossover SUV อะไรอย่างนั้นเลยทีนี้เรามองไปด้านหลังเราก็ก็เห็นออกครบนะก็ไม่ได้ถูกเสาซีกีดกันอะไรด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นหูกระจกธรรมดานะฮะไม่มี Blind Spot Assist ส่วนเรื่องตัวช่วยในการจอดรถหรืออะไรเงี้ยฮะนิสสันก็
ติดในส่วนของกล้อง360มาให้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับส่วนเรื่องพวงมาลัยเนี่ยผมก็ไม่ได้มีฟีดแบ็กอะไรนะฮะก็ลื่นๆขับง่ายๆสบายๆแบบสไตล์รถบ้านๆเลยแต่ว่าถ้าถามคอมเมนต์เรื่องช่วงล่างเนี่ยในสื่อบางที่เขาก็อาจจะบอกว่ากระด้างนะฮะแต่สำหรับผมส่วนตัวนะฮะส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยมันก็ขับแน่นเฟิร์มก็ไม่ได้ถึงขนาดจะกระด้างขนาดนั้นก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ได้ให้อารมณ์เดียวหรืออารมณ์คล้ายๆกับประมาณ Mazda 3 ฮะส่วนเรื่องกริปในการเข้าโค้งเนี่ยมาปุ๊บไม่มีปัญหาอะไรก็รู้สึกมั่นใจตรงนั้นอะไรมากๆเสียงลมเสียงยางเสียงลมไม่มีปัญหาแต่ว่าเท่าที่ลองที่เป็นจุดที่ใช้ความเร็วฮะอาจจะมีเสียงยางแบบหลุดเข้ามาบ้างส่วนอัตราการเร่งเนี่ยคันนี้แรงนะฮะถ้าเกิดกดสุดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดสุดดูปุ๊บหัวติดเบาะเลยก็คือถ้ากำลังประมาณนี้เนี่ยการใช้งานในเมืองเนี่ยจะไม่เจอปัญหาแน่นอน0 ถึง 100ก็เป็นตัวเลขไปเป็นข้อมูลก็ประมาณ8วินาทีส่วนที่เป็นประสบการณ์ใหม่เลยอีกอย่างหนึ่งเลยฮะสำหรับการขับรถ EV คือเวลาสตาร์ทสต็อปเครื่องเนี่ยมันจะไม่มีเสียงฮะเพราะมันไม่มีการจุดระเบิดเชื้อเพลิงใช่ไหมฮะเครื่องมันไม่มีเสียงพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยถามว่าดีร้ายยังไงก็มีคอมเมนต์หนึ่งฮะใน Facebook ผมอ่านแล้วรู้สึกตลกมากเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยเอาไว้หนีออกจากบ้านตอนกลางคืนแบบแฟนไม่รู้เลยทีเดียวก็ว่ากันไปมันเงียบไปเลยไหมก็คือไม่ขนาดนั้นนะฮะก็เวลาเราเข้าเกียร์ R เกียร์ถอยมันจะมีเสียงวิ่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 งให้ด้วยก็คือก็ไม่ดังมากแต่ว่าเวลาเราถอยเนี่ยคนที่อยู่รอบๆเนี่ยรถมันไม่มีเสียงเขาจะได้รู้ว่าเราถอยทีนี้เรื่องต่อไปครับเรื่อง e-pedal เราได้คุยกันไปแล้วนะฮะว่ามันทำงานยังไงมันมีประโยชน์ยังไงตอนนี้เนี่ยก็ต้องคุยกันว่า feeling การใช้งานเป็นยังไงผมว่าการที่มีแป้นเดียวไว้ควบคุมทั้งการเร่งการชะลอและการเบรกเนี่ยก็ในตอนแรกคุณจะไม่ชินอย่างแรงนะครับผมแบบเอาออกมาตอนแรกเนี่ยเฮ้ยแบบอยากจะหยุดใช้จริงๆแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาใช้ข้ามคืนใช้ไปวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอกะได้นะว่าขับไปแล้วน้ำหนักไหนเร่งแล้วเวลาถอนเนี่ยมันคือการชะลอหรือการเบรกเพราะว่าเวลาเราถอนเนี่ยเท้าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปหาเบรกตลอดเวลาตรงนั้นเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงแต่สำหรับคนรุ่นผมอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะเรียนรู้ไวนะฮะก็เลยใช้วัน2วันเนี่ยก็เพียงพอที่จะปรับจูนให้เข้ากับตรงนี้ได้แล้วตัวรถเนี่ยมันประหยัดขนาดไหนในโบรชัวร์ของ Nissan เนี่ยเขาเคลมไว้ 16.5 กิโลวัตต์อัลร์ต่อ100โลซึ่งนั่นก็แปลว่า 16.5 หน่วยไฟบ้านต่อ100โลและถ้าเรากลับด้านสมการเนี่ยก็จะเท่ากับ6โลต่อ1หน่วยไฟบ้านซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราลองเอามาใช้จริงแล้วนะครับก็ได้จากที่เคลม6โลก็เป็น 6.5 โลซึ่งก็ถือว่าทำดีกว่าที่คุยไว้ส่วนมาดูว่าในเรื่องการเงินเนี่ยเขาประหยัดกว่ายังไงถ้าอยากให้เห็นภาพว่า Nissan Leaf เนี่ยเขาประหยัดพลังงานขนาดไหนเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบเป็นรถที่เขาเติมน้ำมัน E20 แล้วกันครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยในบ้านเรามีการชาร์จไฟอยู่2ระบบก็คือระบบ TOU กับระบบธรรมดาซึ่งราคาก็ต่างกันไปแต่ในระบบ TOU เนี่ย Nissan Leaf เขาใช้อยู่ 41 สตางค์ต่อการวิ่ง1โลเทียบเป็นรถที่มีค่าความประหยัดน้ำมันประมาณ60โลลิตรซึ่งตรงนี้เนี่ยมองภาพง่ายๆครับขับรถไปพัทยาเสียค่าน้ำมันแค่3ลิตรและในระบบธรรมดาเขาก็จะใช้อยู่ประมาณ73สตางค์ต่อโลก็เทียบเป็นน้ำมันอีกทีก็เป็น33โลลิตรอย่าลืมนะครับว่า Nissan Leaf เนี่ยเขาเป็นรถไฟฟ้าเขาไม่ต้องมาวุ่นวายในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 5,000 โลและ e-pedal ของเขาเนี่ยก็ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของพระเบรกได้ด้วยซึ่งใน2ส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยคุณประหยัดขึ้นไปได้อีกเรื่องทางเลือกการชาร์จของ Nissan Leaf นะก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายเหมือนสายชาร์จที่พัวพันตรงนี้ของเขาเลยนะครับคือ Nissan Leaf เนี่ยมันจะมีอะแดปเตอร์ข้างหน้ารถอยู่เนี่ย2แบบไอ้ฝั่งแรกเนี่ยฮะก็คือจะเป็นตัว Quick Charging ที่เราสามารถไปหาชาร์จได้ตามดีลเลอร์ของ Nissan นะฮะที่เขารับจำหน่าย Nissan Leaf แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานการไฟฟ้าที่อยู่ใกล้บ้านเราส่วนอะแดปเตอร์ตัวที่2เนี่ยของแบรนด์อื่นอย่างแบรนด์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถเสียบไฟบ้านของเราได้เลยแล้วก็สามารถนำไปเสียบตามตู้ชาร์จไฟด้านนอกได้แต่ของนิสสันเนี่ยยังทำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากประเด็นแรกก่อนประเด็นที่ว่าจะทำให้มันเสียบชาร์จที่บ้านได้ของนิสสันเนี่ยต้องให้การไฟฟ้าเนี่ยมาแปลงจากระบบ10แอมป์ไฟบ้านเรานะฮะระบบ10แอมป์เป็น16แอมป์ทีนี้เนี่ยตรงนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 14,000 บาท
ถ้าเกิดว่าบ้านคุณห่างจากตัวหม้อแปลงไปอีกเลย10 เมตรขึ้นไปก็จะมีค่าเดินสายเพิ่มต่อจาก 14,000 บาทตรงนั้นส่วนไอตัวสเปคชาร์จตรงนั้นเนี่ยฮะเท่าที่ดูก็จะใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมงในการชาร์จจาก 0% ไป 100%ทีนี้พูดถึงตัวตู้ยอดฮิตอย่าง EA Anywhere เนี่ยฮะที่จะเห็นตามปั๊มน้ำมันทั่วไปเนี่ยของเขานิสสันก็ต้องเอาอะแดปเตอร์ของนิสสันเนี่ยฮะไปเสียบที่ตู้เขาแล้วก็มาเสียบที่รถไม่สามารถใช้สายของเขาเองได้ตู้ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นระบบ12 แอมป์นะครับเท่าที่ดูเช็คจากสถิติเนี่ยเขาชาร์จกันอยู่ประมาณเกือบ20 ชั่วโมงแล้วก็จะมีอัตราค่าบริการชั่วโมงละ50 บาททางเลือกที่3ทางเลือกต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเอา Wallbox ของ Delta ซึ่งนิสสันเนี่ยสนับสนุนอย่างเป็นทางการไว้มาติดที่บ้านได้จะเป็นตู้ชาร์จที่เขาจะมาวางที่บ้านให้นะฮะตรงนั้นเนี่ยจะมีราคา 72,000 บาทแต่ว่าไอตัว 72,000 บาทเนี้ยจะเหมาไอตัวที่ต้องแปลงระบบไฟฟ้า 14,000 บาทให้แล้วเพราะนั้น 72,000 นี้ก็จะเป็นแบบทุ่นๆในตัว Wallbox Charge เนี่ยจะเป็นระบบ36 แอมป์หรือใช้เวลาทั้งหมด 0% ถึง 100% เนี่ย 6 ชั่วโมงทีนี้เนี่ยทำไมมันออกมายุ่งเหยิงวุ่นวายขนาดนี้ผมขอแบ่งออกเป็น2ประเด็นหลักๆครับประเด็นแรกก็คือมาตรฐานไฟบ้านเราเนี่ยก็ต้องถูกปรับแก้เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานของนิสสันแล้วนิสสันลีฟเนี่ยตั้งแต่วางขายมาตั้งแต่ปี 2010 เขาไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่เลยประเด็นที่2เรื่องที่ว่าแล้วทำไมถึงไปชาร์จตามตู้ที่วางไว้แล้วไม่ได้เป็นเพราะว่ามาตรฐานของยุโรปกับญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยไม่เหมือนกันที่ยุโรปเนี่ยจะได้เป็นอะแดปเตอร์ Type 2 ญี่ปุ่นอเมริกาได้ Type 1 แล้วคำถามเนี่ยว่าทำไมตู้มันถึงเป็น Type 2 ผมคิดว่าของยุโรปเนี่ยเขาเริ่มทำก่อนทั้งตัว Plug-in Hybrid ทั้ง Benz และ BM ภาคเอกชนก็เลยออกมาเอาตู้ออกมาสนับสนุนตรงนั้นก่อนแล้วถ้าถามผมนะว่านิสสันลีฟเนี่ยเขาก็มีทั้งสเปคญี่ปุ่นและสเปคยุโรปทำไมไม่เอาสเปคยุโรปเข้ามาวางจำหน่ายในเมืองไทยผมตอบสั้นๆเลยฮะเป็นเรื่องการตลาดเรานะฮะสันนิษฐานว่าถ้านิสสันต้องเอาลีฟเข้ามาจากยุโรปเนี่ยต้นทุนเขาพุ่งแน่นอนราคามันจะเกิน2 ล้านหันไปมองอีกทางถามผมว่าทำไม MG ZS EV ถึงสามารถทำราคาต้นทุนตรงนั้นได้เพราะว่า MG ZS EV เนี่ยเขานำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วเผอิญว่าประเทศไทยและประเทศจีนมีข้อตกลงเสรีการค้าภาษี 0% ครับพอมาถึงเรื่องนิสสันอีกถ้านิสสันไม่ต้องโดนภาษีหนักขนาดนี้นิสสันราคาจำหน่ายจริงอยู่ที่ญี่ปุ่นอเมริกาเท่าไหร่ก็จะอยู่ประมาณ 800,000-900,000 บาทบวกต้นทุนนู่นนั่นนี่ให้นำเข้ามาหน่อยผมว่าราคาก็จะไปชนกับ MG ZS EV พอดีแล้วเพื่อตอบโจทย์ว่าถ้านิสสันไม่โดนสกัดเรื่องภาษีแรงขนาดนี้ผมก็ว่านิสสันเนี่ยเขาคงเอาสเปคยุโรปเข้ามาให้ใช้แหละครับเพราะว่าโครงสร้างเราเนี่ยรองรับมาตรฐานหัวชาร์จแบบ Type 2 แล้วนิสสันก็สามารถแอดออปชันเท่ๆอย่าง Pro Pilot เข้ามาด้วยที่สามารถแทบจะขับเองได้แล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ด้วยสถานการณ์บ้านเราที่โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยยังอยู่ในช่วงตัวอ่อนการรองรับ EV เนี่ยยังไม่ได้ดีขนาดนั้นและนโยบายจากภาครัฐเนี่ยที่ไม่สนับสนุนตรงนี้เลยยกตัวอย่างนะครับต่างประเทศถ้าคุณซื้อรถ EV มีส่วนลดเงินทอนกลับมาให้อีก100,000-200,000แต่ยังไงก็ตามฮะผมมองว่าวงการนี้เนี่ยก็ต้องมีจุดเริ่มต้นถ้าไม่มีรถ EV ก็ไม่มีตู้ EV ถ้าไม่มีตู้ EV ก็ไม่มีรถ EV เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่สนใจจะเล่น Nissan Leaf หรือซื้อ Nissan Leaf ไปแล้วเนี่ยผมนับถือมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอขอบคุณ Nissan Motor และ Nissan Emperor ที่สนับสนุนรถให้เรารีวิวนะครับเปรียบเทียบข้อเสนอจากดีลเลอร์ชั้นนำได้ที่ www.canet.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวามือก็ได้ถ้าชอบรีวิวของเราแนะนำให้กดไลค์ถ้าไม่ชอบทำอะไรก็ได้และอย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ